หมดโอเคกับปืนตัวนี้นะฮะโอเคก็จะเป็นหัวสูบตัวนี้จะจับกล้องให้หน่อยดิเดี๋ยวจะรื้อปืนตามมาที่สว่างเป็นหัวสูบเป็นหัวสูบตัวนี้นะฮะชัดไหมกับวางปากแม็กใหม่นี่นะฮะรูค่อนข้างกว้างจะลองแม็ก